ครับตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกห้วยแก้วนะครับผมครับที่เชียงใหม่นะครับผมครับทางเจ้าที่บอกว่าไม่สามารถลงเล่นน้ำได้นะครับเนื่องจากข้างบนฝนอาจจะตกลงมานะครับนะครับเหมือนได้ยินเสียงจักรจั่นนะครับเต็มเลยนะครับเนี่ยนี่ครับไม่มีใครมาเลยนะครับผม